วัสดีครับก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับที่สถานีแห่งนี้และก็รายการนี้นะครับให้ที่ท่านมาติดตามชมกันอยู่นะครับอันนี้ก่อนอื่นครับก็ขออวยพรให้กับทุกท่านที่ติดตามฟังและรับชมอยู่ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขสมหวังในการครองรักครองเรือนด้วยกันทุกท่านจากใจจริงของผมโอมอริยะและเจี๊ยบกัลยาณีผู้ร่วมดำเนินรายการค่ะครับพอได้เวลาครับเรามีนัดกันมาเจอกันนะครับถ้าวันจันทร์นะวันอังคารเราถ่ายทอดเรียกว่าFacebook Live นะคะครับผมนะฮะอันนี้ทันทีเลยนะว่าก็ติดตามก็ได้ในช่วงของสัปดาห์ต่อไปนะคะในช่วงสัปดาห์ต่อไปเราจะมีการตอบสดๆท่านมีปัญหามาจะมาถามหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะตอบให้เลยแบบสดๆนะครับไม่มีการเตรียมหรือไม่ใช่ว่าเตรียมอย่างเนี้ยเราก็ไม่มีการเตรียมเราตอบตามจดหมายที่ท่านผู้ฟังที่ฟังรายการทางวิทยุของเราอยู่ได้จดหมายเข้ามานะเพราะรายการศิลปะในการครองรักของเรือนนี้ผมก็อยากจะเรียกร้องแฟนรายการที่ฟังทางวิทยุตอนนี้ลองไลค์เข้ามาดูครับนะฮะถูกไหมครับอันนี้แต่บางทีผมก็ยังใช้ภาษาทางนี้ไม่ค่อยถูกเลยนะฮะค่อยๆไปเป็นผมยังใช้ไม่ค่อยถูกนี่บอกตรงๆถูกไหมเราเวลาผมพูดบางทีถ้าผิดคุณเจี๊ยบท้วงได้อันนี้ไม่เป็นไรเพราะว่าเราถือว่ายังเป็นน้องใหม่แค่สัปดาห์2 สัปดาห์เท่านั้นเองนะครับมาฟังดูว่าจะเป็นประโยชน์จริงไหมรายการศิลปะในการครองรักครองเรือนนะครับซึ่งดำเนินรายการมาเกือบ40 ปีแล้วนะครับตอนนี้เพิ่งจะมาทำทาง YouTube หรือว่าถูกไหมฮะดังนี้โอเคเราจะให้ท่านผู้ฟังลองติดตามดูแล้วก็ฟังดูซิว่าเราจะแก้ปัญหาได้ไหมหรือท่านมีปัญหามาถามเข้ามาแบบสดๆเราก็จะตอบกันแบบสดๆเลยนะครับอันนี้ให้รู้ว่าโอเคดีไหมนะครับและบางทีเราก็จะนำเรื่องต่างๆที่เป็นข่าวเอามาพูดคุยกันบ้างในเป็นบางครั้งบางคราวนะครับผมใช่ค่ะหรือว่าเรื่องของทางไลน์ที่จะเปิดรับคำถามอีก1 ช่องทางนะคะถ้าเกิดว่าติดตามรายการตลอดก็จะจำได้สำหรับเบอร์ที่เราเป็น call center อันนั้นจะมีไลน์ด้วยนะคะดังนั้นท่านใดที่อาจจะไม่สะดวกในการเขียนจดหมายก็สามารถใช้อีก1 ช่องทางได้นะคะที่จะสื่อสารกันเข้ามาหรือว่าบางท่านจะมีคำถามอะไรเดี๋ยวในช่วงสัปดาห์ต่อๆไปเราก็จะมีช่องทางเพิ่มขึ้นมาอีกแถมยังจะมีของขวัญอะไรต่างๆจัดเตรียมไว้เพิ่มอีกนะคะครับผมค่อยๆสนุกด้วยกันใช่นะค่อยๆสนุกด้วยกันครับเรามาเพื่อฟังแล้วให้สบายใจนะครับไม่ใช่ฟังแล้วเป็นทุกข์รายการนี้ไม่ทำให้ท่านเป็นทุกข์ครับเราจะคลายทุกข์ให้กับท่านนะครับอันนี้บอกได้เลยแล้วก็อย่าลืมนะคะจดหมายก็ยังเป็นหัวใจสำคัญอยู่ยังไงเขียนมาพูดคุยกับรายการเราบ้างเขียนใส่จดหมายของคุณแล้วก็ส่งมาตามที่อยู่ข้างกล่องผลิตภัณฑ์ของห้างขายยาจอมทองส่งถึงคุณโอมอริยะส่งถึงเจี๊ยบกัลยาณีนะคะเราก็จะได้นำมาตอบรับกันเป็นประจำแบบนี้ค่ะครับผมมาเริ่มที่ฉบับแรกกันก่อนนะคะฉบับนี้มาจากท่านผู้ฟังที่ใช้ชื่อว่าคุณม.เมืองปทุมนะคะคุณม.บอกว่าสวัสดีค่ะคุณโอมคุณเจี๊ยบคะนานมากเลยที่ไม่ได้เขียนจดหมายมาหาคุณทั้งสองนะคะแล้วก็แต่ก็ฟังรายการอยู่ตลอดค่ะคุณโอมครับผมมีปัญหาจะถามคุณโอมสักหน่อยนะคะยินดีครับผมข้อ1ตอนดิฉันอายุ52ก็เลิกกับสามีไปนานแล้วแต่อยากถามว่าทำไมบางครั้งถึงมีอาการแสบปนร้อนเผาๆในด้านภายในทั้งที่ดิฉันไม่มีรอบเดือนแล้วนะคะครับผมข้อ2ลูกสาวของดิฉันมีรอบเดือนพอเขาหมดไปได้สักอาทิตย์หนึ่งก็ยังมีเลือดจางๆออกอีกก็เลยไม่ทราบว่าบางครั้งมันจะเป็นเดือนเลยกว่าจะหมดสนิทแบบนี้เป็นอะไรและผิดปกติอะไรไหมคะคุณโอมครับผมข้อ3ตอนคลอดลูกสาวของตอนที่คลอดลูกสาวดิฉันไม่ได้กินยาอะไรเลยเพราะว่าผ่าออกค่ะก็เลยอยากจะถามคุณโอมหน่อยนะคะได้ครับว่าถ้าจะกินสตรีจอมทองกระทุ้งได้หรือเปล่าแล้วจะต้องกินนานหรืออย่างไรหรือจะกินยาว่านจอมใจได้คะครับผมและก็ถ้ากินพร้อมกันเลยได้หรือเปล่าคะคุณโอมครับผมขอถามแค่นี้ก่อนค่ะครับผมแล้วก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้คุณโอมคุณเจี๊ยบประสบแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนแล้วก็ลงชื่อจากคุณม.เมืองปทุมนะคะครับผมขอบคุณคุณม.เมืองปทุมนะครับที่เขียนขึ้นมาถามมาเป็นจดหมายที่ดีมีคุณค่านะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยบางท่านอาจจะสงสัยหรืออะไรเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงนะครับอันนี้ก็ถามเข้ามาได้ทุกเรื่องหรือเรื่องของความรักหรือเรื่องอะไรก็ลองทด
ทดสอบดูครับนะเรื่องของความลับหนุ่มๆสาวๆนะครับได้นะครับทุกอย่างเราจะให้ความกระจ่างในทางที่ถูกต้องตามทำนองครองธรรมอันนี้รับรองให้รายการนี้ไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยให้กับใครนะครับอันนี้ได้แต่ว่าเอาความจริงมาคุยกันก็แล้วกันนะครับผมใช่ค่ะอย่างเดี๋ยววันนี้ในช่วงที่เราจะมีข่าวคราวเอามาพูดมาคุยเดี๋ยวนี้มีเรื่องของความรักนะคะที่ยังไม่ถึงขั้นแบบว่าแต่งงานอะไรกันแต่ว่าเก็บมาพูดมาคุยกันให้คุณอมได้ร่วมชี้แนะแสดงความคิดเห็นเผื่อว่าท่านใดที่จะต้องเจอปัญหาแบบนี้เราจะหลีกเลี่ยงยังไงไม่ให้เกิดกันนะคะแต่ตอนนี้มาตอบคำถามของคุณมอกันก่อนค่ะได้ครับคำถามของคุณมอที่ถามมาว่าตอนอายุ52เลิกกับสามีแต่ทำไมบางครั้งมีอาการแสบปนร้อนเผาๆในช่องคลอดแล้วก็ไม่มีรอบเดือนแล้วด้วยนะคะตอนนี้ครับผมครับตรงนี้เนี่ยคือปัญหานะครับบางทีเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินก็ได้นะครับกับเกี่ยวกับเลือดลมก็ได้พอคนเราอายุมากขึ้นเลือดลมเนี่ยมันก็ทำให้สามารถที่เผ็ดๆร้อนๆตามปลายมือบางคนไปเป็นที่อวัยวะก็มีนะครับโดยที่หาสาเหตุไม่ได้เลยฉะนั้นเราไม่ต้องตกใจครับเราก็ต้องพยายามปรับบำรุงร่างกายเรานิดๆนะครับอันนี้บอกตรงๆถ้าเป็นผู้หญิงก็บำรุงร่างกายทางยาพวกยาน้ำสตรีต่างๆอะไรก็ได้ที่ท่านเกิดอยากจะทานนะครับผมบอกได้เลยว่าลองดูก็แล้วกันนะครับมันอาจจะช่วยให้หนึ่งเลือดลมเราเดินดีขึ้นนะครับถ้าท่านหาอะไรไม่ได้ผมก็ฝากเอาไว้อย่าว่าชำรุจอมใจนะครับอันนี้ลองทานดูครับมันก็จะค่อยๆแผ่วลงค่อยๆดีขึ้นถ้าเลือดลมเราเดินดีนะครับบางทีเนี่ยเลือดลมเดินไม่ดีเนี่ยมันมีปวดแสบปวดร้อนถึงภายในของผู้หญิงเองและบางครั้งปวดแสบปวดร้อนตามมือตามเท้าก็มีนะครับอันนี้นี่ก็เกี่ยวกับเรื่องของเลือดลมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยของเลือดลมแล้วบางทีเนี่ยบางท่านที่ชอบทานของเผ็ดๆก็ย่อมเป็นไปได้ครับผมนี่ข้อแรกนะครับที่ผมให้ความกระจ่างนะครับนะคะบางท่านอาจจะมีปัญหาแบบนี้ก็อาจจะเป็นภาษานี้หรือเปล่าลองดูตัวเองนะคะบางทีมันมีครับคนพอสูงอายุขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ50-60ขึ้นไปแล้วมันเลือดลมเนี่ยมันจะผันผวนบ้างในบางรายนะครับอันนี้ค่ะอย่างโบราณเขาว่าเลือดจะไปลงจะมามันก็ต่างๆนะใช่ครับถูกต้องครับค่ะแล้วก็ข้อ2เรื่องของลูกสาวคุณมอนะคะครับผมที่บอกว่ามีรอบเดือนหมดไปได้สักอาทิตย์หนึ่งยังมีเลือดจางๆไหลออกมาอีกแล้วก็บางทีเป็นเดือนเลยกว่าจะหมดสนิทอันนี้จะเป็นอันตรายอะไรไหมคะไม่ค่อยดีครับนี่ต้องบอกกันอย่างนี้เลยนะครับไม่ค่อยดีนะครับอันนี้ก็ถ้าทางที่ดีที่สุดนะครับก็ต้องไปหาในแพทย์ไปที่โรงพยาบาลให้หมอตรวจภายในดูนะครับอย่าทิ้งเอาไว้แต่ถ้าหากว่าในขั้นต้นอยากทดลองผมก็ให้แนะนำทานยาว่านชำรุจอมใจวันละ3 เวลาติดต่อกันดูสัก2 เดือนหรือเดือนหนึ่งแต่ถ้าหากว่ายังไม่ดีขึ้นนะ2 หรือ 3 เดือนถ้ายังไม่ดีขึ้นท่านไปหาแพทย์เถอะครับภายในดีกว่าเพราะคนเราเนี่ยเวลามีเลือดมีคล้ายๆว่าสีออกเป็นสีชมพูมาตลอดเวลาเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยเหมาะสมสำหรับผู้หญิงนะครับแล้วยิ่งเด็กที่ยังเป็นสาวๆอยู่ด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะฮะหรือว่าคนที่เริ่มแต่งงานใหม่ๆมีอย่างนี้อาจจะมีเป็นบางรายในกรณีเหล่านี้เคยมีทั้งนั้นนะฮะอันนี้แต่ว่าทางที่ดีที่สุดอย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าอยากทดลองนะอย่าทานยาว่านก็ได้วันละ3 เวลานะครับครั้งละ2 ช้อนโต๊ะติดต่อกันสัก2-3 เดือนแล้วจะรู้เองเพราะถ้ามันเกิดดีขึ้นภายในดีขึ้นนะครับเพราะพวกอย่างยาว่านชำรุจอมใจเนี่ยนะครับมันไปแก้อักเสบได้ด้วยนะครับอักเสบภายในของผู้หญิงเนี่ยมันอาจจะช่วยได้นะครับเพราะว่าจากการวิเคราะห์ออกมาแล้วเนี่ยนะครับหลายท่านก็ต้องยอมรับนะฮะอันนี้ค่ะแล้วก็ข้อสุดท้ายที่คุณหมอถามมาก็เป็นปัญหาของคุณหมอเองนะคะที่บอกว่าตอนคลอดลูกเนี่ยแล้วก็ไม่ได้กินยาอะไรเลยเพราะว่าผ่าออกนะคะครับผมอันนี้น่าจะหมายถึงลูกสาวนะตอนคลอดลูกสาวของดิฉันไม่ได้กินยาอะไรเลยไม่ใช่มันคงจะเป็นตัวเขาเองมากกว่าอ๋อเหรอคะผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับบอกว่าผ่าออกแล้วก็เลยถามว่าถ้าจะกินยาสตรีจอมทองกระทุงได้ไหมต้องกินนานเท่าไหร่ถึงจะทานยาว่านจอมใจได้นะคือการที่อย่างนี้ครับถ้าเอาถามปัญหามาเท่ากับผมจะตอบทั้ง2 คนเลยทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเพื่อจะได้สบายใจควบคุมไปเลยดีกว่าเพราะปัญหาเดียวกันถ้าสมมติถ้าเป็นคุณแม่นะครับซึ่งคลอดลูกมานานแล้วทิ้งไว้นานแล้วเนี่ยจะมากินอย่างเงี้ยนะครับหรือกระทุ้งหรืออะไรแบบนี้ไม่มีผลเลยไม่มีผลเลยนะครับอันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าการจะกระทุ้งเนี่ยเราต้องกระทุ้งในตอนที่ว่าเราเริ่มคลอดบุตรใหม่ๆนะครับหรือว่าหมดประจำเดือนใหม่ๆนะครับอันนี้หรือว่าขณะประจำเดือนมามันได้หลายอย่างนะครับนี่มันใช่ไหมประจำเดือนมาแล้วมีเหตุไม่ค่อยปกติเนี่ยเรากระทุ้งได้นะครับคนที่คลอดลูก
เราไม่เรียกกระทุ้งครับ เขาเรียกว่า ขับ โอ้ นะฮะเราเรียกว่าขับนะครับขับของที่ไม่ดีหรือของตกค้างอะไรอย่างเงี้ยอยู่ภายในเนี่ยนะครับขับให้มันออกมาอย่างคนที่ไม่ได้อยู่ไฟ แต่ใช้ยาขับน้ำคาวปลาออกมานี่ในขณะที่หลังคลอดลูกอยู่ในเดือนยังอยู่ในเดือนนะครับอาจจะหลังคลอดประมาณ10 วันหรือ5 วันอะไรแบบนี้เริ่มทานได้เลยนะครับให้ตัวสะอาดอันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะทานตัวไหนทานยาว่านก็ได้นะครับพอทานยาว่านไปเนี่ยมันก็จะขับออกมาอยู่แล้วนะครับเพราะยาว่านเนี่ยเวลาคลอดลูกก็ไปรักษาเรื่องการที่อยู่ภายในนะครับรักษาการอักเสบคือตั้งครรภ์มา6 เดือนแล้วกว่าจะคลอดอะไรแบบเนี้ยเวลาจะคลอดเนี่ยเรียกว่ามดลูกเนี่ยมันก็ต้องใหญ่นะครับอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยจะทำให้อักเสบกันบ้างนะครับแต่ว่าเราพอทานยาไปแล้วเนี่ยมันจะค่อยๆปรับสภาพให้คืนสู่ปกติอันนี้ต้องบอกกันอย่างนี้นะครับฉะนั้นถ้าเป็นลูกสาวกินได้แต่ว่าคุณแม่ไม่ใช่ครับแต่ว่าถ้าหลังจากคลอดลูกนานแล้วไปกระทุ้งก็ลำบากต้องรอคนต่อไปต้องพูดอย่างนี้นะครับว่าต้องรอคนต่อไปแต่ถ้าคุณแม่นั้นไม่มีสิทธิ์ใช้แล้วหมดแต่ว่าถ้ารอบเดือนยังมีรอบเดือนอยู่เกิดรอบเดือนมายังกระปิกระปอยไม่ค่อยดีอย่างนี้เรากระทุ้งได้ครับผม3 คำถามของคุณมอเมืองปทุมหรือไม่รู้ว่าผมตอบเนี่ยฟังเข้าใจอย่างเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ค่ะได้ครับผมประจำเดือนมาไม่ปกติใช้ยาว่านชักมดลูกจอมใจมีทั้งชนิดน้ำและผงสกัดบรรจุแคปซูลอะไรน่ะยาธาตุจอมทองไงล่ะแก้ท้องอืดท้องเฟ้อปวดท้องขับลมและเป็นยาบำรุงธาตุไม่ได้โม้นะยาธาตุจอมทองเป็นยาแผนโบราณมีทั้งยาธาตุจอมทองและยาธาตุจอมทองแคปซูลสกัดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา1 2 3ท้องผูกใช้ยาถ่าย1 2 3ปวดเมื่อยตามร่างกายเคล็ดขัดยอกแมลงกัดต่อยท้าถูนวดด้วยยาหม่องสมุนไพรตราจอมทองกล่องสีฟ้ามีกลิ่นหอมเย็นชื่นใจยาหม่องสมุนไพรตราจอมทองครับยาหม่องสมุนไพรตราจอมทองเจ้ายาหม่องสมุนไพรตราจอมทองเด้อครับยาหม่องสมุนไพรตราจอมทองฮิค่ะก่อนที่จะติดตามเรื่องของจดหมายนะคะตอนนี้ก็มีเรื่องราวดีๆที่ฝากกันเอาไว้ด้วยนะคะครับผมไม่ว่าจะเป็นยุกยาของครับจะเป็นยาว่านชักมดลูกจอมใจก็อย่าลืมครับถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรอบเดือนมีประจำเดือนปวดเม็นดำมากระปิดปลอยเหล่านี้ลองใช้ว่านชักมดลูกจอมใจหรือเพื่อต้องการความกระชับกระฉับกระเฉงลองดูครับกินแล้วสวยผมใช้คำนี้แล้วกันนะกินแล้วสวยผิวสวยหน้าตาสวยจริงไหมพิสูจน์เองครับผมใช่ค่ะแล้วก็อย่าลืมกันถ้าเป็นเรื่องของธาตุไม่ปกติพวกนี้นะคะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดนี่ลองทานขวดนี้ดูค่ะตอนนี้กำลังได้รับการกล่าวขานกันไม่ว่าจะเป็นทั่วๆไปหรือแม้แต่ว่าในเว็บไซต์ต่างๆก็มีการกล่าวขานถึงโดยเฉพาะเรื่องของท่านที่เป็นกรดไหลย้อนนะคะลอง3 เวลาดูเช้ากลางวันเย็นเช้าเย็นก่อนนอนนี่แล้วคุณจะรู้เองว่าเป็นอย่างไรสำหรับยาธาตุจอมทองค่ะครับและอีกอย่างหนึ่งครับธงแดงแรงฤทธิ์มาแล้วนะครับกระเบนเหน็บนะครับถ้าปวดหลังปวดเอวปวดหัวเข่าปวดเมื่อยตามร่างกายลองใช้ยาตรากระเบนเหน็บวันละ3 เวลาดูครับข้างละ2 ช้อนโต๊ะเป็นอย่างไรนะครับถ้าหากว่าบางท่านกินใหม่ๆอาจจะมีอาการไปกระทุ้งอาจจะมีอาการปวดเพิ่มขึ้นอย่าตกใจทานไปครับอีก 2-3 วันเดี๋ยวจะทุเลาและจะยิ้มครับแล้วถ้าหายดีแล้วปกติแล้วจะไม่ปวดแล้วเนี่ยก่อนนอนอีกวันละครั้งครับเพื่อรักษาสมดุลฝากเอาไว้อย่างนี้ครับผมค่ะเอาละตอนนี้มาที่จดหมายฉบับนี้จากคุณนสกลนครนะคะครับผมคุณนบอกว่าสวัสดีค่ะคุณอาโอมและคุณเจี๊ยบสวัสดีครับผมนานมากเลยที่ไม่ได้เขียนจดหมายมาหาอาทั้ง2นะคะขอบพระคุณครับที่ยังเขียนมาครับแล้วก็มีแรงใจมาฝากเหมือนเดิมครับผมแล้วก็บอกว่ามีคำถามถึงคุณโอมด้วยนะคะยินดีครับข้อ 1กินยาว่านจอมใจตลอดจะมีปัญหาเรื่องกระดูกเสื่อมไหมคุณโอมกินยาจอมใจแล้วก็ถูกใจมาตลอดนะคะครับผมทั้งเรื่องผิวก็เปลี่ยนแปลงถูกอกถูกใจมีแต่คนทักครับผมแล้วก็กินยามาตลอดค่ะคุณโอมดีใจด้วยครับผมถึงจะไม่ได้เขียน
จดหมายมาแต่ก็ทานยาอยู่ตลอด สุดท้ายไม่มีอะไรมากขอให้คุณอาโอม คุณอาเจฟสุขภาพแข็งแรงตลอดปีตลอดไปค่ะจากคุณนอสกลนครนะคะ ขอบคุณคุณนนะคุณสกลนครนะครับ ถามปัญหามานิดเดียว นิดเดียวค่ะ ว่า กินยาว่านจอมใจตลอดกระดูกจะเสื่อมไหมคะเกี่ยวกันไหมคะ ไม่เกี่ยวกัน เด็ดขาด ผมบอกได้เลยมั่นใจครับไม่เกี่ยวเรื่องของกระดูกเสื่อมเลยครับ อันนี้สบายใจได้นะครับ แต่ว่ามันมีข้อหนึ่งครับ ยิ่งกินยิ่งกินยิ่งกินยิ่งอะไร เราออกอากาศไม่ได้นะครับ เราพูดไม่ได้ แต่ว่าถ้าอยากจะสนใจว่าถามไปไง โทรมาได้ตามที่เบอร์คุณเจี๊ยบพูดนะครับอันนี้ 097-231-3591 เดี๋ยววันหลังจะทำเป็นตัววิ่ง ได้ครับนะฮะยิ่งกินยิ่งครับ รับว่าเป็นอย่างไรเราพูดไม่ได้นะครับ อันนี้เพียงแต่ท่านผู้ฟังที่ทานมาเป็น10 ปีแล้วก็รู้ครับยิ่งกินยิ่ง แต่ว่ายาตัวนี้ไม่เหมือนชาวบ้านครับ ทาน 25 วัน หยุด เวลามีประจำเดือนนะครับงด ค่ะ แล้วเวลาคนอยู่ในวัยทองทาน 25 วัน หรือ 26 วันแล้วก็งดสัก5-6 วัน อย่างนี้ครับยิ่งกินยิ่ง แต่ไม่ใช่กินรวดเดียวตลอดไป ค่ะ เห็นไหมไม่เหมือนชาวบ้านครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราขอยืนยันนะครับว่า แต่ผมชอบคำเดียวนะครับ ว่า ยิ่งกินยิ่งสวย แน่ ฝากเอาไว้ครับผม นะผู้หญิง ถ้าอยากสวยลอง ค่ะ ลองหันมาดูมีทั้งชนิดน้ำและแคปซูลนะครับ ค่ะ อันนี้ต้องบอกเลยนะแคปซูลเนี่ยเราก็พยายามจะปรับวิธีการใหม่ ให้ทานอาจจะซื้อทีเดียว2 กล่อง 60 เม็ดอย่างเงี้ย ค่ะ นะครับ เราไม่ให้ซื้อกล่องเดียว2 กล่องเลย มันจะได้ทาน2 กล่องมันจะได้เห็นผลอะไรบ้างนี่นะครับก็ว่ากันแล้วกันนะครับอันนี้นะเดี๋ยวค่อยคุยกันหลังใหม่ได้ครับผม ค่ะผู้หญิงก็อย่าหยุดสวยก็แล้วกันนะคะ ครับผม เอาละค่ะวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วค่ะคุณโอมคะ อ้าวทราบเวลาหมดผมทั้งสองต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดี ครับ ค่ะ